เขามันละหอยเลยบ่ถือว่าขี้ไรนั่นแหละก็มีแต่หลานนี่แหละเขาเกี่ยวให้ทุกปีมันจะได้ไล่ละประมาณกี่ตันเนี่ยอย่างเงี้ยข้าวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่มันไข่ปุ๋ยไม่พออ๋อนี่ถือยังไม่สมบูรณ์ข้าวไม่ค่อยสวย
บ็คเบิร์ดอันนี้มาปีแรกก็เห็นว่ารู้สึกว่าชอบเลยแหละ โอ้นี่ถ้าใครไม่รู้จักคุณวุฒิชัยนะ ผมเนี่ยผมเพิ่งมาเจอคุณวุฒิชัยนะผมไม่คิดว่าจะเป็นเท่าแก่แล้วก็เป็นนักธุรกิจรุ่นใหม่ที่มีเขาเรียกไฟแรงนะจริงๆแล้วไฟแรงแล้วก็มีความคิดก้าวหน้าครับก็ขายวัสดุในด้านอาชีพครับขายวัสดุด้วยก่อนเล่นทำนาก็ถือว่าเอารถเกี่ยวมาลองดูอย่างที่ร้านก็มีทั้งหลายคันมี3 คันครับแต่พอมารู้สึกประทับใจจริงๆก็ตัวนี้แหละครับของสั่งนี่โอเคนะครับคือไม่รู้ที่ผมซื้อมานี่ผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยวันหนึ่งก็เก็บข้าวได้เยอะเหมือนกัน28 ถึง 30 ไร่ถ้าเป็นข้าวลักษณะนี้ครับการร่วงหล่นก็น้อยด้วยบางทีลูกค้าถ้ารถคันไหนที่ร่วงหล่นบ่อยๆร่วงเยอะเนี่ยลูกค้าก็ตีแล้วแต่ตัวนี้ไม่มีปัญหาอันนี้เราผ่านแล้วครับอย่างลูกน้องก็สบายใจอย่างลูกค้าบางทีก็มามองก็ติดใจว่ารถบางคันเกี่ยวทำไมร่วงหล่นเยอะจังเลยแต่คันเนี่ยเอามาบางทีอย่างมาปีนี้ปีแรกลูกค้าบางทีติดต่อไว้เลยคันนี้ครับอย่างสะดวกสบายด้วยไม่ตู้จี้จุกจิกการถอดสายพานง่ายครับถอดสายพานง่ายคือผมทำนาเยอะด้วยแหละให้พูดตรงๆนะครับทำนาเยอะด้วยครับทำนาเยอะแล้วก็ไม่รู้จะซื้อคันไหนพอดีผ่านไม่เจอผมมีธุรกิจเป็นเท่าแก่ค้าวัสดุทำนาหลายร้อยไร่ยังรักรถเกี่ยวอาชีพรถเกี่ยวอีกคิดว่าอนาคตจะเพิ่มรถเกี่ยวอีกสัก2-3 คันไหมเนี่ยถ้าเป็นสไตล์นี้ถ้าคล่องอย่างนี้ผมว่าผมอยากได้เหมือนกันนะครับถ้าคล่องตัวแบบนี้อยากได้ว่าได้เห็นแล้วอย่างคันนี้เอามาไม่มีปัญหาไม่จู้จี้จุกจิกได้อย่างทำนาก็พอสมควรอยู่เหมือนกันครับก็ประทับใจในแบ็คเบิร์ดนี่ใช่ไหมแบ็คเบิร์ดรุ่นแรกด้วยแบ็คเบิร์ดรุ่นแรกด้วยครับถ้ามีโอกาสก็ถ้าพื้นที่นาเยอะกว่านี้ก็น่าจะขออีกคันนึงครับเพื่อได้อีกคันนึงเพื่อได้รับจ้างด้วยเกี่ยวของตัวเองด้วยครับอย่างทุกปีเขาเกี่ยวไม่ค่อยทันเกี่ยวมาพอดีได้ตัวนี้มาช่วยก็ปัญหาไม่จู้จี้ผมเล่นเลยนะตัวเนี้ยครับถ้าเห็นพี่น้องหลายคนบอกว่าซื้อตัวนี้ดีไหมผมสนับสนุนนะผมบอกตรงผมสนับสนุนในการซื้อตัวนี้ครับโอเคด้วยประหยัดน้ำมันด้วยครับตัวสำคัญเลย1ค่าใช้จ่ายน้อยครับ
การซ่อมบำรุงการดูแลก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่อย่างเล่นมาหลายปี10 กว่าปีได้15 ปีตั้งแต่ในเขตตำบลไม่มีรถเกี่ยว แสดงคุณวุฒิชัยรักรถเกี่ยวมานานแล้วสินะใช่ไหมอาชีพรถเกี่ยวเนี่ย คือพ่อแม่พาทำนาครับ ครับ พาทำนาเห็นรถเกี่ยวมาปีแรกก็เลยตัดสินใจซื้อเลย ครับ แต่ก่อนมาก็มีแต่เกี่ยวไม้เกี่ยวมือกัน ครับ รุ่นมัน10 กว่าปีก็ได้รถเกี่ยวขึ้นมาเสร็จก็เขตในตำบลก็เขาก็เริ่มซื้อกันละ ครับ แต่เพิ่งมาเห็นตัวนี้ที่เห็นแล้วชอบส่วนพี่น้องซื้อได้เลยถ้าใครจะซื้อไม่ผิดหวังเล่นอะไรไม่ผิดหวังอย่างผมขายวัสดุก่อสร้างผมไม่โกหกอยู่แล้วการันตีช่วย โอ้โหขอบ พู คุณ ดความ มาก จริง ค พู บ ดความจริงเลยพูดความจริง อันนี้เราขายวัสดุก่อสร้างด้วยเราเล่นรถเกี่ยวด้วย ครับ พ่อแม่พาทำนาแล้วพานี่ก็ซื้อรถเกี่ยวผมซื้อมาหลายคัน3-4 คันละ ครับ 3-4 คันแต่มาประทับใจตัวนี้ถ้าปีหน้าโอเคก็น่าจะเพิ่มอีกคันนึง ครับผมครับ